เอาแล้วลาวครับมาแล้วลาวครับ โดนอีกแล้วครับ มาแล้วลาวครับ ถึงแล้วผม อุ้ยตาลังเนี่ยก็ หัวเสย ไม่ใช่หมองตาลัง โอ้โหป่านได้ขึ้นมากันนั่นน่ะ แต่เป็นเราไม่รู้อุ้ยตาลังเด็ดไง ตัวโคตรใหญ่เลยครับ เอาแล้วลาวครับได้ปลาเค็มเลยก็ ไม่ใช่ม่องครับ ไม่ใช่หมองครับ แต่ก็ใช้ได้อะ ตาลังครับตาลังไซนี่ประมาณ4 โล 3-4 โล ไปจัดการด้วยกันดิปันอยู่เลยนะ